สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มที่1กลุ่มของพวกเรานะคะก็ได้ความหมายและความสำคัญของวิชาชีพครูซึ่งกลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอความหมายและความสำคัญของวิชาชีพครูในรูปแบบละครสั้นซึ่งมีชื่อเรื่องว่าครูผู้สร้างคนสร้างชาติค่ะและสมาชิกมีดังนี้นะครับก็ผมนายอัศดาวุฒิพุทธสาลีระบบเป็นกองนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์วันนี้ค่ะดิฉันชื่อนางสาวพัทรธิดานามบุรานะคะและบทเป็นเอมนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ค่ะและกับผมนายสราวุฒิเหมือนจันทร์รับบทเป็นอาจารย์พิยาครับค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะก็ไปเชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วค่ะนี่เองเคยสงสัยไหมว่าทำไมวิชาชีพถึงถูกเรียกว่าวิชาชีพครูทำไมไม่ใช่แค่อาชีพของเราต่อไปนั่นสิแกฉันก็อยากรู้นะว่าวิชาชีพครูอ่ะมันสำคัญกับสังคมเราขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ได้ยินเมื่อคืนคุยกันมันน่าสนใจมากอาจารย์ขอร่วมลงทุนเล่นได้ไหมได้ค่ะอาจารย์คะคือหนูอยากรู้ว่าคำว่าวิชาชีพครูเนี่ยหมายถึงอะไรเหรอคะดีมากเลยเอมวิชาชีพหมายถึงงานที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนและปฏิบัติอย่างจริงจัง เช่น แพทย์ วิศวกร หรือครูนี่เอง คอรีน 1987 เคยกล่าวว่า วิชาชีพคืองานที่ผู้ทำต้องได้รับการฝึกเฉพาะ และทำให้ผู้ประกอบการได้รับฐานะสูงในสังคมอ๋อแปลว่าใครๆก็เป็นครูไม่ได้นะสิครับก็ต้องผ่านการเรียนและการฝึกใช่ไหมครับต้องเลยก็นักศึกษาทุกคนต้องผ่านการเรียนวิชาชีพและประสบการณ์จริงใช้เวลาและความมุ่งมั่นให้เป็นครูที่แท้จริงแล้วในกฎหมายบ้านเราล่ะคะมีกฎหมายไหนที่เกี่ยวกับครูบ้างไหมคะพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2546 บอกว่า วิชาชีพครูคือการทำหน้าที่หลักในการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้และการบริหารการศึกษาทั้งในและนอกสถานศึกษาว้าวงั้นพี่หมกก็ไม่ได้มีหน้าที่แค่สอนในห้องนะสิแต่ยังรวมถึงการศึกษาด้วยแบบนี้ครับอ๋อหนูเข้าใจความหมายของเขาว่าวิชาชีพครูแล้วความสำคัญของวิชาชีพครูล่ะคะมีความสำคัญยังไงต่อสังคมบ้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ครูอาวุโสเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ โดยเน้นย้ำให้ครูทำงานด้วยความเสียสละ ซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และลูกศิษย์อย่างแท้จริง พระราโชวาทของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาตรัสไว้ว่า อาชีพครูถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง เพราะครูมีบทบาทในการพัฒนาประเทศให้มั่นคง ก่อนจะพัฒนาบ้านเมือง ต้องพัฒนาคนเสียก่อน แสดงว่าถ้าไม่มีครูก็ไม่มีคนพร้อมจะสร้างชาตินะครับใช่แล้วครูคือรากฐานของชาติสร้างคนให้มีคุณภาพและคุณภาพก็จะพัฒนาชาติให้รุ่งเรืองต่อไปอ๋อเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์ครูไม่ใช่แค่คนที่สอนหนังสือแต่ครูยังเป็นคนที่สอนให้นักเรียนเนี่ยพร้อมใช้ชีวิตด้วยค่ะถ้าเปรียบเทียบครูก็เหมือนเสาเข็มของบ้านเลยนะถ้าเสาเข็มมั่นคงประเทศชาติก็จะมั่นคงจริงค่ะครูคือผู้สร้างคนส่วนคนที่ถูกสร้างก็ต้องช่วยกันสร้างชาติด้วยนะคะอีกอาจารย์ค่ะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่สนใจที่ได้เลยทุกคนกล้าให้ลูกศิษย์เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงขอบคุณค่ะอาจารย์ก็จบกันไปนะครับสำหรับละครสั้นเรื่องครูผู้สร้างคนสร้างชาติกลุ่มของพวกเราก็หวังว่าละครเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของความหมายและความสำคัญของวิชาชีพครูครับและพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณค่ะ